สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านพบกันอีกแล้วนะคะกับใบไม้หลากสีที่จะมาเล่านิทานสนุกๆให้กันฟังสำหรับวันนี้เสนอนิทานเรื่องทารกลอยแพเรื่องก็มีอยู่ว่ามีตายายคู่หนึ่งชื่อว่าตาผินและยายพรอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆริมน้ำทั้งสองไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ก็มีชีวิตที่สงบสุขขาดเพียงแต่ทายาทสืบสกุลที่จะคอยดูแลยามแก่เฒ่าวันหนึ่งตาผินพายเรือออกไปหาปลาตามปกติแต่จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงร้องของทารกดังแว่วมาตามคุ้งน้ำเอ๊ะเสียงอะไรล่ะนั่นเหมือนเสียงเด็กร้องไห้เลยดังมาจากทางไหนกันนะเมื่อเหลือบมองไปรอบๆก็พบว่าต้นเสียงนั้นดังมาจากแพไม้ไผ่ลำหนึ่งที่ลอยเท้งเต่งมาตามน้ำตาผินรีบพายเรือจ้ำอ้าวเข้าไปดูใกล้ๆแล้วเขาก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่ามีทารกกำลังร้องไห้จ้าในห่อผ้าสีขาวที่ห่อหุ้มร่างกายมิดชิดมีเพียงใบหน้าที่โผล่ออกมาเท่านั้นตาผินรีบอุ้มทารกขึ้นมาโดยไม่รีรอแล้วก็อุ้มพากลับบ้านทันทีเรียกเมียให้มาดูยายยายแกมาดูนี่เร็วฉันเห็นเด็กลอยน้ำมาดูเร็วเข้ายายพรได้ยินก็รีบวิ่งออกมาจากครัวเห็นผัวอุ้มทารกมาหน้าตาจิ้มลิ้มก็รีบแย่งมาอุ้มทันทีโอ้ยพระเจ้านี่มันเด็กน้อยจากสวรรค์ชัดๆยายพรร้องไห้พลันน้ำตาไหลอาบแก้มถ้าเป็นเช่นนั้นเราก็ต้องเลี้ยงดูให้ดีเหมือนลูกแท้ๆไหนแกลองดูสิว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงแกตาผินงั้นเราก็ตั้งชื่อว่าสายน้ำเพราะเธอเหมือนสายน้ำที่มาให้ความเย็นสบายชุ่มชามแกเรานับตั้งแต่นั้นมาตาผินและยายพรจึงเลี้ยงดูสายน้ำเหมือนลูกแท้ๆของตัวเองเธอเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและงดงามเป็นเด็กที่ร่าเริงแจ่มใสช่วยพ่อแม่ทำงานอย่างขยันขันแข็งทำให้ทุกคนในเมืองนั้นรักและเอ็นดูเธอไปตามๆกันแต่ลึกลงไปในใจของสายน้ำก็เต็มไปด้วยคำถามเธอสงสัยมาตลอดว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนและพ่อแม่ที่แท้จริงเป็นใครเพราะตาผินและยายพรเคยบอกว่าพวกท่านเจอเธอลอยมาในแพไม้ไผ่ตอนยังเป็นทารกทำไมข้าถึงถูกลอยมาคนเดียวพ่อกับแม่ที่แท้จริงของข้าไม่รักข้าแล้วหรือสายน้ำครุ่นคิดอยู่หลายครั้งแม้เธอจะรักตาผินและยายพรมากเพียงใดแต่คำถามเหล่านี้ก็ยังคอยกัดกินใจเธอเสมอมาจนกระทั่งคืนหนึ่งสายน้ำก็ฝันประหลาดฝันเห็นนางฟ้าในชุดสีขาวร่างหนึ่งปรากฏกายต่อหน้าเธอพร้อมกับยื่นภาพวาดให้ดูเจ้าคือเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรพงไพรผู้คนในเมืองนั้นต่างถูกมารร้ายสาปให้ป่วยไข้โดยไม่มีทางรักษาเจ้าต้องออกตามหาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ในป่าลึกให้พบแล้วเจ้าจะช่วยพวกเขาได้เมื่อสายน้ำตื่นขึ้นมาความฝันนั้นก็ยังคงติดตาตรึงใจทำให้เธอตัดสินใจออกเดินทางไปยังผืนป่าที่อยู่ห่างไกลเมืองออกไปทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปในทางทิศทางใดแต่สัญชาตญาณบางอย่างก็บอกเธอว่าการผจญภัยครั้งสำคัญกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วสายน้ำสวมกอดยายผินและยายพรเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะสะพายย่ามเสบียงออกเดินทางแต่เช้าตรู่เธอตั้งใจไว้ว่าจะต้องค้นหาความจริงให้พบและกลับมาหาพ่อแม่บุญธรรมให้ได้ไม่ว่ามันจะนานและยากลำบากสักเพียงใดหลังจากเดินทางผ่านทุ่งหญ้ากว้างได้3 วันในที่สุดสายน้ำก็มาถึงเขตแดนของผืนป่าใหญ่เธอหยุดยืนชั่งใจสักพักก่อนจะกลืนน้ำลายแล้วก้าวเท้าเข้าไปในเงามืดของต้นไม้อย่างระมัดระวังตามความฝันเราต้องตามหาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ให้เจอแต่จะเริ่มต้นหาจากที่ไหนดีละเนี่ยสายน้ำพึมพำกับตัวเอง
สายตามองไปรอบๆอย่างหวาดหวั่นทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้แตกหักดังกรอบแกรบจากพุ่มไม้ด้านซ้ายเธอสะดุ้งตกใจกระโดดหลบไปอีกทางใครอยู่ตรงนั้นน่ะออกมาเดี๋ยวนี้นะสายน้ำตะโกนถามเสียงสั่นเครือพร้อมกับหวาดกลัวไม่นานนักก็มีสัตว์ขนปุยสีน้ำตาลตัวหนึ่งค่อยๆย่องออกมามันมีหูกลมกลืนไปกับกิ่งไม้แห้งตาโตสีอำพันเป็นประกายมองมาที่เธออย่างสงสัยเธอถอนหายใจโล่งอกพลางย่อตัวลงไปลูบขนของมันอย่างอ่อนโยนฮ่าคิดว่าอะไรเป็นแค่เจ้าจิ้งจอกตัวน้อยนี่เองตกใจหมดเลยนายมาทำอะไรในป่าลึกแบบนี้ล่ะแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อจิ้งจอกตัวนั้นกลับอ้าปากพูดออกมาเป็นภาษามนุษย์ข้าชื่อชาวเป็นจิ้งจอกพูดได้ที่คอยช่วยเหลือผู้ที่มาเยือนในผืนป่าแห่งนี้สายน้ำแทบไม่เชื่อหูตัวเองเธอผงะถอยออกไป2-3 ก้าวด้วยความตกใจนายพูดได้ด้วยเหรอใช่แล้วป่าแห่งนี้มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายที่เจ้าคิดไม่ถึงบอกข้ามาสิว่าเจ้ามาที่นี่ทำไมบางทีข้าอาจจะช่วยเจ้าได้ก็ได้นะสายน้ำรุ่นคิดอยู่สักพักหนึ่งก่อนจะตัดสินใจเล่าความฝันและเรื่องราวทั้งหมดให้จิ้งจอกฟังอ๋องั้นเจ้าก็กำลังจะไปตามหาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะสินะงั้นตามข้ามาทางนี้ก็แล้วกันข้าจะพาไปหาคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับสถานที่แห่งนั้นดีที่สุดสายน้ำเดินตามหลังจิ้งจอกน้อยลึกเข้าไปในป่าทางคู่แหวกพุ่มไม้หนาทึบและลัดเลาะไปตามเส้นทางคดเคี้ยวไปเรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ที่บ้านต้นไม้แปลกตาหลังหนึ่งที่ดูราวกับงอกขึ้นมาจากผืนดินข่าวเคาะประตูบ้านเบาๆไม่นานก็มีเสียงเอะอะจากข้างในก่อนจะเปิดประตูออกมาเผยให้เห็นหญิงสูงวัยผมขาวโพลนในชุดสีเขียวใบไม้ออกมายืนที่ธรณีประตูสายตาคมปราบจับจ้องมาทางสายน้ำทันทีอ้าวข่าววันนี้เจ้าพาแขกมาหาข้าด้วยเหรอจ๊ะหญิงชาราเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบท่านแม่มดนี่คือสายน้ำเธอมีเรื่องสำคัญจะมาปรึกษาสักหน่อยข่าวเอ่ยแนะนำสายน้ำรีบโค้งให้แม่มดอย่างอ่อนน้อมก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอีกรอบน่าสนใจสำหรับคนที่กำลังตามหาตัวตนที่แท้จริงของตัวเองถ้าเจ้าต้องการไปหาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มันอยู่ลึกเข้าไปในหุบเหวหินผาโน่นทางทิศตะวันตกของป่าแห่งนี้ขอบคุณท่านมากเลยนะเจ้าคะท่านแม่มดถ้างั้นข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้สายน้ำกล่าวอย่างกระตือรือร้นเดี๋ยวก่อนสิจ๊ะอย่าเพิ่งรีบร้อนการเดินทางของเจ้าคงไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกเพราะระหว่างทางนั้นมีอันตรายนานับประการรออยู่อันตรายอะไรเหรอเจ้าคะข้าพร้อมเผชิญมันทุกอย่างเลยเจ้าค่ะระวังให้ดีป่าลึกนี่มีทั้งอสูรกายและเหล่าพูดผีร้ายชุกชุมมากโดยเฉพาะที่หุบเหวหินผานั่นมีมังกรปีศาจที่ชื่อว่ากริฟฟินคอยเฝ้าอยู่มันจะทำทุกวิถีทางเพื่อกัดกินมนุษย์อย่างเจ้าเข้าไปให้ได้ถ้าไม่อยากถูกกลืนทั้งเป็นก็ให้ระวังตัวให้ดีก็แล้วกันสายน้ำกลืนน้ำลายเอือกใหญ่ในใจก็หวั่นไหวไม่น้อยแต่ความตั้งใจแน่วแน่ในการค้นหาความจริงก็ทำให้เธอเอ่ยปากกลับไปอย่างไม่ลังเลข้าจะระวังตัวเองให้ดีที่สุดเจ้าค่ะท่านแม่มดขอบคุณท่านมากสายน้ำหันกลับไปสบตาคาวและพูดอย่างอ่อนโยนขอบใจท่านมากนะคาวที่พาข้ามาถึงที่นี่แต่ต่อจากนี้ข้าคงต้องเดินทางเพียงคนเดียวแล้วล่ะคาวมองสายน้
อย่างเป็นห่วงก่อนจะพยักหน้าอย่างเข้าใจเจ้าดูกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวดีนะสายน้ำข้าหวังว่าเจ้าจะปลอดภัยและได้พบกับสิ่งที่ตามหาสายน้ำโผล่เข้ากอดแม่มดและข่าวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินลี้วลงไปจากเขาย่างผืนป่าทางทิศตะวันตกเธอมองเห็นยอดทิวเขาผาสูงตั้งตระหง่าอยู่ลิบๆในใจก็สั่นระรัวด้วยความตื่นเต้นเพราะรู้ดีว่าอีกไม่นานความจริงทุกอย่างก็จะถูกเปิดเผยต่อหน้าเธอแล้วสายน้ำก้าวเดินผ่านป่าทึบอย่างระมัดระวังตามทิศทางที่แม่มดบอกนานเข้าต้นไม้รอบข้างก็ยิ่งดูวังเวงและเปลี่ยวเธอรู้สึกขนลุกสู้ไปทั้งตัวข้าต้องเข้มแข็งข้าต้องกล้าเดี๋ยวอีกไม่นานก็ต้องไปถึงแล้วอย่ากลัวนะสายน้ำหญิงสาวบอกกับตัวเองพยายามสะกดจิตใจให้มุ่งมั่นทว่าบางสิ่งก็เหมือนกำลังจ้องเธออยู่ในความมืดมีเสียงแปลกๆดังขึ้นเป็นระยะบางครั้งก็คล้ายเสียงกระซิบบ้างก็เหมือนเสียงคำรามราวกับมีเงาร่างลึกลับซ่อนตัวอยู่สายน้ำหยุดฝีเท้ามองไปรอบด้านอย่างหวาดระแวงจู่ๆเงาดำที่เคลื่อนไหวเร็วปานสายฟ้าแลบก็พุ่งปราดเข้ามาจากพุ่มไม้ด้านหลังมันมีรูปร่างประหลาดกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ผิวเหลืองดวงตาเรืองแสงแดงแวววาวราวกับคบเพลิงสายน้ำกรีดร้องรั่นทิ้งตะกร้าและวิ่งหนีสุดชีวิตแต่ยิ่งวิ่งสัตว์ประหลาดก็ยิ่งไล่ล่าตามส่งเสียงโหยหวนน่าสะพรึงกลัวช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยข้าทีสายน้ำตะโกนสุดเสียงน้ำตาไหลพรากขณะนี้การไล่ล่าเข้าไปในป่าลึกแต่แล้วเธอก็ต้องสะดุดรากไม้จนล้มกลิ้งตัวลอยละลิ้วลงไปในหลุมลึกเจ้าสัตว์ประหลาดกระโจนตามหลังลงมายื่นกรงเล็บอันคมกริบไม้จะคว้าฉีกเนื้อเธอเป็นชิ้นๆสายน้ำหลับตาปีกัดฟันรอความตายอย่างหมดหนทางแต่จู่ๆเสียงครางโหยหวนของสัตว์ประหลาดก็ดังขึ้นตามมาด้วยเสียงกระแทกดังตุบสายน้ำลืมตาขึ้นมองอย่างงงๆก็พบว่าศัตรูของเธอนั้นจมกองเลือดนองพื้นเต็มไปหมดส่วนที่โผล่ออกมาจากอกของมันคือลูกธนูเส้นหนึ่งเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าเสียงทุ้มนุ่มลึกดังมาจากด้านบนสายน้ำเงยหน้าขึ้นไปมองตามเสียงก็เห็นร่างสูงใหญ่ในชุดเกราะหนังกำลังค่อยๆโรยตัวลงมาหาเธอขอบคุณท่านมากเจ้าค่ะที่ช่วยชีวิตข้าไว้เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือพยายามลุกขึ้นชายหนุ่มคนนั้นรีบเข้ามาประคองเธอเอาไว้เผยให้เห็นใบหน้าคมสันที่มีแผลเป็นด้านข้างแก้มผมหยักโศกสีดำสนิทและสายตาเข้มจริงจังแต่ซ่อนความอ่อนโยนเขาจ้องมองสายน้ำอย่างห่วงใยเจ้าเป็นใครมาทำอะไรในป่านี่มันอันตรายมากรู้ไหมข้าชื่อสายน้ำเจ้าค่ะเธอเอ่ยแนะนำตัวเองก่อนจะเล่าเรื่องการออกตามหาน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ให้ฟังชายหนุ่มนิ่งฟังไปพลางพยักหน้าเป็นระยะสีหน้าครุ่นคิดหนักข้าชื่อเซบันเป็นนายพรานแห่งป่าผืนนี้เขาบอกก่อนจะชี้ไปยังศพสัตว์ประหลาดที่เจ้าเห็นเมื่อกี้คืออสุรกายพวกมันชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นชีวิตจิตใจเลยละดีนะที่ข้ามาทันไม่งั้นเจ้าเละแน่แล้วท่านรู้จักน้ำพุศักดิ์สิทธิ์หรือไม่เจ้าคะข้าต้องการจะไปที่นั่นน้ำพุแห่งนั้นตั้งอยู่ที่กลางหุบเหวลึกโน่นมีมังกรร้ายเฝ้าอยู่นะเซบันพูดพลางชักดาบเงินเล่มยาวออกมาจากฝักถ้าเจ้ายังยืนยันจะไปข้าก็จะไปเป็นเพื่อนเจ้าเองจะได้คอยปกป้องเจ้าจากภัยอันตรายระหว่างทางสายน้ำยิ้มกว้างความอบอุ่นจากคำพูดของเซบันทำให้หัวใจเธอพองโต
ในที่สุดเธอก็ไม่ต้องเดินทางเพียงลำพังอีกต่อไปเส้นทางที่เหลือคงไม่โดดเดี่ยวเหมือนแต่ก่อนอีกแล้วถ้าอย่างนั้นเราไปกันเถอะนะเจ้าคะนายพรานเซบันสายน้ำพูดขึ้นก่อนจะเดินนำหน้าอย่างกระปรี้กระเปร่าส่วนเซบันก็เดินตามหลังไปติดๆคอยกวาดสายตาอย่างระแวดระวังรอบทิศปกป้องเธอจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงทั้งคู่เดินทางต่อไปด้วยกันบุกป่าฝ่าดงเข้าไปในป่าลึกที่เต็มไปด้วยอันตรายจนในที่สุดก็มาถึงเชิงผาสูงชันที่ยื่นออกไปหรือแอ่งหุบเหวอันมืดมิดสายน้ำเพ่งมองลงไปพบว่ามีแสงสีนวลเรืองรองอยู่ที่ก้นหุบเหวนั่นเป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์แน่ๆในใจของเธอบอกแบบนั้นแต่ก่อนจะได้เดินต่อไปสำรวจให้แน่ชัดสายลมอันแรงกล้าก็พัดปะทะเข้ามาฝุ่นควันฟุ้งตลบจนมองไม่เห็นอะไรชัดเจนจากนั้นเสียงคำรามราวกับพญายมก็ดังกึกก้องไปทั่วหุบเหวเมื่อหมอกจางลงร่างยักษ์ของมังกรปีศาจก็ปรากฏขึ้นตรงหน้ามันหันดวงตาไฟระยับไปทางสายน้ำและเซบันขณะอ้าปากที่เต็มไปด้วยเขี้ยวคมกริบออกกว้างพร้อมจะกลืนกินทั้งคู่ลงไปทั้งตัวสายน้ำตกใจจนขาอ่อนเซบันรีบดึงเธอไว้แล้วผลักให้ไปหลบหลังโขดหินก่อนจะควักธนูออกมายิงใส่มังกรอย่างไม่ยัง้งแต่ศรของธนูกลับสะท้อนกระเด็นออกจากเกล็ดแข็งของมันเหมือนมันทำจากเหล็กกล้าฝีมือข้าคงสู้มันไม่ได้แน่มันแกร่งเกินกว่าจะต้านทานเซบันร้องก่อนจะวิ่งเข้ามาหาสายน้ำที่กำลังหวาดผวาจนเนื้อตัวสั่นแล้วเราจะทำยังไงดีมังกรกำลังตะกุยเล็บมาหาพวกเขาเรื่อยๆตาเหลืองวาววับจ้องเขม็งเตรียมจู่โจมเหยื่อตรงหน้าอย่างอร่อยในวินาทีสุดท้ายก่อนมังกรจะโจมตีเซบันรีบกอดสายน้ำเอาไว้แน่นเขาจ้องมองตาเธออย่างรักใคร่และอาลัยอาวรณ์ทั้งคู่กอดกันแน่นขึ้นขณะมองเงาร่างของมังกรที่ดำทะมึนแต่แล้วจู่ๆสายน้ำก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้เธอรีบควักสร้อยคอที่มีจี้รูปดอกไม้สีทองออกมาซึ่งนั่นคือสิ่งที่แม่มดให้มาก่อนออกเดินทางบอกว่าให้ใช้มันยามคับขันมังกรที่น่าเกรงขามข้าขอวิงวอนต่อท่านจงเปิดทางให้เราเถิดสายน้ำตะโกนสุดเสียงพลางชูจี้รูปดอกไม้นั้นขึ้นสูงแสงสว่างสีทองสาดส่องออกมาจากจี้ทำให้มังกรต้องยกปีกขึ้นมาบังมันคำรามขู่ฟ้อแต่ทำอะไรไม่ได้ราวกับพลังอำนาจแห่งความดีได้กลืนกินความชั่วร้ายไปหมดสิ้นเจ้าเป็นผู้ถูกเลือกจากเทพธิดาดอกไม้นี่เองมังกรกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือข้าขออภัยที่คิดจะทำร้ายพวกเจ้าบัดนี้ข้าจะขอพาพวกเจ้าสู่สถานอันศักดิ์สิทธิ์เองด้วยคำกล่าวนั้นมังกรจึงหันร่างกลับนำทั้งคู่บินลงไปยังแอ่งหุบเขาที่มีน้ำพุใสเย็นอยู่มันปล่อยให้สายน้ำและเซบันเดินไปตักน้ำอย่างสงบเงียบน้ำในน้ำพุสะท้อนแสงระยิบระยับราวกับมีเวทมนต์อยู่ในนั้นสายน้ำจุ่มมือลงไปอย่างตื่นเต้นเมื่อตักมันใส่ขวดแก้วรู้สึกได้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่ซึมซาบเข้าสู่ร่างกายในที่สุดภารกิจของเราก็สำเร็จข้าดีใจจังเลยขอบคุณท่านมากนะเจ้าค่ะเซบันสายน้ำตอบอย่างปลื้มปิติข้าดีใจที่มีท่านเป็นเพื่อนร่วมทางท่านทำให้ข้ารู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยเสมอทั้งคู่ยืนกอดกันอยู่ครู่ใหญ่เซบันลูบหัวสายน้ำเบาๆด้วยความรักทั้งยังยิ้มให้กำลังใจเธอได้เวลากลับบ้านแล้วเราจะไปรักษาท่านพ่อท่านแม่ของเจ้ากันเซบันกล่าวก่อนจะเดินนำสายน้ำขึ้นไปบนหลังของมังกรพร้อมไหมเจ้าหญิงน้อยพร้อมแล้วเจ้าค่ะ
สายน้ำตอบอย่างกระตือรือร้นก่อนจะปีนขึ้นไปนั่งข้างๆเขาเมื่อทั้งสองพร้อมมังกรก็กางปีกออกจากถ้ำมืดและหุบเหวลึกมุ่งหน้ากลับไปยังอาณาจักรแห่งท้องทุ่งกว้างในขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าสาดส่องแสงสีส้มอ่อนอบอุ่นราวกับอวยพรให้ทั้งคู่เดินทางราบรื่นไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงประตูวังอันโออางดงามสายน้ำวิ่งเข้าไปหาพระบิดาที่นอนสมอยู่บนเตียงท่านพ่อเจ้าคะข้าชื่อสายน้ำเป็นลูกของท่านพ่อกับท่านแม่ที่ถูกใครบางคนนำไปลอยแพตั้งแต่ยังแบเบาะตอนนี้ข้ากลับมาแล้วเจ้าค่ะพร้อมกับน้ำศักดิ์สิทธิ์ด้วยสายน้ำกล่าวทั้งน้ำตาเธอค่อยๆป้อนยาวิเศษให้พระบิดาและพระมารดาได้ดื่มชั่วพริบตาเดียวอาการอ่อนแรงของพระองค์ก็ค่อยๆดีขึ้นใบหน้าซีดเซียวกลับมาเลือดฝาดลุกขึ้นนั่งได้อย่างกระปรี้กระเปร่ารวมถึงพระมารดาของเธอด้วยลูกแม่เจ้ายังไม่ตายแม่ดีใจเหลือเกินราชินีตอบก่อนจะหันไปหาเซบันที่ยืนรออยู่และนี่คือใครเขาคือผู้ร่วมเดินทางผู้ซึ่งดูแลปกป้องเจ้ามาโดยตลอดใช่หรือไม่ใช่แล้วเจ้าค่ะท่านแม่สายน้ำตอบอย่างภาคภูมิใจขณะเดินไปจูงมือนายพรานหนุ่มมายืนต่อหน้าพระบิดาและพระมารดาข้าอยากแนะนำให้รู้จักนี่คือเซบันเขาเป็นเพื่อนของข้าเองเซบันน้อมศีรษะลงอย่างนอบน้อมข้าเพียงแค่ปฏิบัติหน้าที่ขอรับที่สำคัญทั้งหมดนี่สำเร็จได้ก็เพราะความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวของเจ้าหญิงสายน้ำที่เป็นดั่งแสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดแห่งพื้นป่าลึกต่างหากสายน้ำยิ้มอย่างเขินอายพลางมองหน้าเซบันด้วยแววตาหวานซึ้งจับใจพระราชาเห็นท่าทางของทั้งคู่แล้วก็อมยิ้มอย่างเข้าใจพระองค์จึงพูดขึ้นว่าเซบันเรามองออกถึงความจริงใจและบริสุทธิ์ใจของเจ้ารวมถึงความรักอันแรงกล้าที่เจ้ามีต่อลูกข้าเราจึงอยากให้เจ้ามาเป็นองครักษ์พิทักษ์เจ้าหญิงคอยปกป้องเธอไปชั่วชีวิตเจ้าคิดว่าอย่างไรเป็นเกียรติของกระหม่อมอย่างยิ่งครับเซบันรับปากทันทีทำให้สายน้ำถึงกับกระโดดตัวลอยด้วยความยินดีก่อนจะกระโจนเข้ากอดเขาอีกครั้งจากนั้นสายน้ำก็ได้ไปรับตาผินกับยายพรมาอยู่ด้วยกันทั้งสองจึงได้อยู่กันอย่างสุขสบายในฐานะแม่นมขององค์หญิงและไม่นานจากนั้นองค์หญิงก็ได้แต่งงานกับเซบันชาวเมืองต่างก็ร้องแสดงความยินดีและบอกว่าทั้งคู่เหมาะสมกันราวกับกิ่งทองใบหยกและนับจากวันนั้นสายน้ำและเซบันก็ได้อยู่เคียงข้างกันร่วมผจญภัยท่องไปในผืนป่าอันกว้างใหญ่สร้างความผาสุกและเบิกบานใจให้ทั้งสองฝ่ายไปอีกนานแสนนานเรื่องราวความรักอันแสนอบอุ่นและการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของเจ้าหญิงสายน้ำแห่งป่าลึกก็จบลงอย่างสวยงามคุมทรัพย์โจรสลัดเรื่องก็มีอยู่ว่าณเมืองท่าเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กหนุ่มกำพร้าคนหนึ่งชื่อว่าคณินเขาใช้ชีวิตในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามาตั้งแต่เล็กเขามีความฝันอยากจะเป็นกัปตันเรือเพื่อออกผจญภัยในโลกกว้างสักครั้งหนึ่งคณินมีเพื่อนสนิทชื่อว่าแดงเป็นลูกชาวประมงเขาเป็นชายหนุ่มที่มีจิตใจห้าวหาญและชอบการผจญภัยวันหนึ่งขณะที่คณินกำลังเดินเล่นอยู่ที่ท่าเรือจู่ๆแดงก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาโบกไม้โบกมือให้เพื่อนรักเข้าไปดูอะไรบางอย่างคณินมาดูนี่แล้วเข้าข้าเจออะไรเด็ดมาวะแดงร้องบอกเพื่อนด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นก่อนจะยื่นขวดแก้วเก่าๆให้คณินดูคณินมองดูของในมือแดงก็สายหน้าพลางบ่นอุบสีหน้าเบื่อหน่ายนี่แกไปเอาขยะในทะเลมาทำไมวะมันก็แค่ขวดเก่าๆไร้ค่าเอาไปทิ้งซะเดี๋ยวก่อน
ข้าขอดูให้แน่ชัดก่อนแดงรีบแย้งขึ้นก่อนจะหันขวดไปมาเพ่งมองอย่างพิจารณาข้าว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในว่ะแถมไอ้ขวดนี่ก็ปิดผนึกอย่างดีเลยนะดูมันแปลกๆว่ะเดี๋ยวลองเปิดดูสักหน่อยดีกว่านะแดงพยายามเปิดจุกขวดอยู่พักใหญ่ในที่สุดเขาก็ทำสำเร็จเขาล้วงมือเข้าไปหยิบม้วนกระดาษเล็กๆออกมาชิ้นหนึ่งพอคลี่ดูสีหน้าของแดงก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและประหลาดใจคณินนี่มันแผนที่นี่วะไม่ใช่แผนที่ธรรมดาซะด้วยดูเหมือนจะเป็นแผนที่ลับบอกตำแหน่งขุมทรัพย์ของโจรสลัดไว้ว่าคณินอ้าปากค้างแล้วโน้มตัวลงไปดูแผนที่อย่างใจจดใจจ่อโอ้โหถ้าอย่างนั้นเราก็มีโอกาสออกไปผจญภัยตามหาสมบัติแล้วสิวะคิดดูสิถ้าเราตามหาเจอนะพวกเราต้องรวยเละกันแน่ๆแต่แผนที่นี้มันเก่าไปหน่อยนะไม่แน่ใจว่ามันจะยังมีสมบัติอยู่ไหมแดงครุ่นคิดสีหน้ายังคงไม่อาจปักใจเชื่อได้เต็มที่คณินตบไหล่เพื่อนเบาๆก่อนจะยิ้มกว้างอย่างมุ่งมั่นเฮ้ยลองคิดดูสิคราวนี้คือโอกาสทองของชีวิตเราเลยนะถึงจะเป็นเรื่องเสี่ยงแต่เราสองคนก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วที่สำคัญถ้าสมบัติมีอยู่จริงพวกเราก็จะกลายเป็นเศรษฐีไปเลยหลังจากที่ตัดสินใจได้แล้วแดงและคณินก็ไปชวนเพื่อนอีก2 คนคือนาทีกับฟ้าทั้ง4 คนออกเดินทางรอนแรมกลางทะเลหลายคืนในที่สุดคณินและผองเพื่อนก็เห็นเงาของเกาะลึกลับปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้าทุกคนต่างตื่นเต้นปนดีใจแถมหวาดหวั่นไม่อาจคาดเดาได้ว่าบนเกาะนั้นมีอะไรรออยู่บ้างเมื่อเรือเทียบท่าที่อ่าวเล็กๆคณินก็หยิบแผนที่ออกมากลางทันทีพลางเอ่ยถามเพื่อนว่าจะไปจุดไหนก่อนบนเกาะดีนาทีชะโงกหน้ามาดูแล้วก็ชี้ไปที่จุดหนึ่งบนเกาะข้าว่าเราไปสำรวจที่ถ้ำผีสิงทิศตะวันตกของเกาะก่อนละกันดูจากแผนที่แล้วน่าจะมีอะไรสำคัญซ่อนอยู่ที่นั่นแน่ๆฟ้าหน้าถอดสีทันทีรีบยกมือห้ามพลางสายหน้าดิกๆไม่เอาอะได้ยินชื่อถ้ำข้าก็ขนลุกแล้วถ้ำผีสิงพี่คิดว่ามันจะปลอดภัยจริงเหรอเราไปที่อื่นก่อนดีไหม แดงหัวเราะเบาๆก่อนจะตบไหล่ฟ้าเพื่อให้กำลังใจโอ้ยสมัยนี้ยังมีใครเชื่อเรื่องผีอยู่แล้ววะอย่าคิดมากนะจำไว้เลยพวกเรามีกันและกันต่อให้ต้องสู้กับอะไรเราก็จะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนคณินพยักหน้าเห็นด้วยพลางมองหน้าเพื่อนๆทุกคนอย่างมุ่งมั่นพวกเขาออกเดินทางเข้าสู่ถ้ำผีสิงอย่างระมัดระวังแม้ในใจต่างคนก็หวาดหวั่นกับสิ่งที่รออยู่แต่อีกใจก็เต็มไปด้วยความหวังว่าการผจญภัยในครั้งนี้จะนำพาพวกเขาเข้าไปใกล้ขุมทรัพย์ในตำนานมากขึ้นทุกย่างก้าวเป็นไปอย่างเชื่องช้าเพราะภายในถ้ำเต็มไปด้วยหินแหลมคมหลุมลึกและทางเดินคดเคี้ยวราวกับเขาวงกฏระหว่างทางพวกเขาก็ต่างตื่นตาตื่นใจกับภาพวาดและตัวอักษรอายุนับพันปีที่สลักอยู่ตามผนังถ้ำแดงยกนิ้วชี้ภาพหนึ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษนั่นสัญลักษณ์นั่นมันเหมือนของที่เรามีบนแผนที่เลยว่ะใช่ไหมนาทีพยักหน้าเงกใบหน้าเริ่มเป็นประกายถูกต้องนั่นมันสัญลักษณ์เดียวกันกับบนแผนที่จริงๆด้วยแสดงว่าเราใกล้ถึงจุดหมายแล้วล่ะแต่เดี๋ยวก่อนคณินรีบเอ่ยขัดสีหน้าครุ่นคิดหนักสัญลักษณ์พวกนี้มันแปลกๆนะราวกับจะบอกใบ้อะไรบางอย่างเราคงต้องคอยจับตามันให้ดีเพราะมันอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขไปสู่ขุมทรัพย์ก็ได้ทันใดนั้นเอง
เสียงปืนก็ดังสนั่นมาจากทางเข้าถ้ำร่างของโจรสลัดกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าพร้อมคบเพลิงสว่างโดยมีนายดำนายเดชเป็นผู้นำทีม ในที่สุดพวกข้าก็ตามมาทันพวกเองสักทีเว้ยเสียงนายดำดังก้องไปทั่วถ้ำก่อนจะยิ้มเยาะอย่างเจ้าเล่ห์พวกเจ้าคงอยากได้แผนที่และสมบัตินะสินะแต่อย่าคิดว่าจะชนะพวกข้าได้ง่ายๆส่งแผนที่มาซะคณินขมวดคิ้วมุนก่อนจะตอบกลับอย่างไม่ยอมอ่อนข้อฝันไปเถอะพวกเราไม่มีวันยอมให้แกได้สมบัติไปหรอกเก่งนักใช่ไหมเฮ้ยพวกเองจับตัวพวกมันให้หมดอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้แม้แต่คนเดียวเกิดการปะทะกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คณินและผองเพื่อนตัดสินใจสู้เพื่อปกป้องแผนที่สมบัติให้พ้นจากเงื้อมือของพวกมันกลิ่นอับชื้นและความหนาวเหน็บภายในถ้ำผีสิงช่างหน้าขนลุกยิ่งในสถานการณ์คับขันเช่นนี้ทั้งคณินและผองเพื่อนต่างรู้สึกเครียดกดดันมากขึ้นเท่าทวีคูณเมื่อต้องตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของโจรสลัดชั่วร้ายเหล่านี้นับ10 คนหลังจากนั้นคณินก็รีบม้วนแผนที่เข้าในกระบอกไม้ไผ่ก่อนจะสะพายย่ามวิ่งฝ่าวงล้อมหนีเข้าไปในเส้นทางเล็กๆข้างในถ้ำทันทีท่ามกลางเสียงตะโกนไล่ล่าของโจรสลัดที่พยายามตามล่าให้ทันแต่แดงนาทีและฟ้าก็ช่วยกันขัดขวางสุดกำลังและต่อสู้กับพวกมันอย่างกล้าหาญนาทีใช้ความคล่องตัวของเขาไต่ตามผนังหินเพื่อคว้าหินและท่อนไม้มาขว้างปาใส่โจรสลัดจนพวกนั้นงุนงงและเจ็บตัวไปตามๆกันขณะที่ฟ้าคว้าไม้ยาวมาฟาดป้องกันตัวได้อย่างแข็งขันเพื่อสกัดกั้นไม่ให้ไล่ล่าคณินได้ส่วนแดงก็กระโจนเข้าหาตัวนายดำอย่างดุเดือดด้วยความมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อคณินก็พยายามไขปริศนาจากแผนที่ขณะเดียวกันเองก็ระมัดระวังตัวเดินลัดเลาะไปตามทางเดินคดเคี้ยวภายในถ้ำจนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่ผนังหินซึ่งสลักเป็นรูปดาบปักลงกับพื้นคณินขมวดคิ้วมุนคิดอยู่ครู่หนึ่งพลางพึมพำกับตัวเองว่าลักษณะดาบเหมือนที่เคยเจอบนแผนที่เลยจะเป็นไปได้ยังไงกันเขาลองใช้มือลูบไล้ไปตามลักษณะนั้นทันใดนั้นผนังส่วนหนึ่งก็เปิดออกเป็นช่องทางลับด้านในมีแสงเรืองรองอ่อนๆเล็ดลอดออกมาในใจคณินแทบจะกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจสัญชาตญาณบอกว่านี่ต้องเป็นทางเข้าสู่ห้องขุมทรัพย์อย่างแน่นอนโอ้นี่มันเจอแล้วข้าเจอแล้วคณินอุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นในที่สุดก็มาถึงจุดหมายสักทีขอให้เพื่อนๆปลอดภัยทุกคนเราสัญญาว่าจะมาเจอกันที่นี่เอาละได้เวลาเปิดโปงความลับสมบัติโจรสลัดแล้วทันใดนั้นประตูลับก็ปิดลงเสียงดังโครมสั่นสะเทือนไปทั่วถ้ำไอเย็นลอยคละคลุ้งพร้อมกับเสียงคำรามลึกสยดสยองบางสิ่งในนั้นกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆคณินรีบหยิบตะเกียงขึ้นส่องสว่างสิ่งที่เห็นทำเขาพละถอยหลังก่อนจะตั้งสติได้แล้วก้าวไปอย่างระมัดระวังสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ล้อมรอบด้วยรูปปั้นอันแปลกประหลาดและตรงใจกลางก็มีแท่นหินโบราณที่ดูเหมือนจะเป็นที่ซ่อนอะไรบางอย่างใจของคณินเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นเขาค่อยๆเดินเข้าไปใกล้แท่นหินก่อนจะเอื้อมมือออกไปหยิบวัตถุนั้นออกมาอย่างทนุถนอมมันคือกล่องไม้เก่าแก่ที่ถูกแกะสลักอย่างปราณีตและถูกหุ้มด้วยสัญลักษณ์โบราณมากมายเมื่อคณินเปิดกล่องออกเขาก็ต้องอ้าปากค้างด้วยความทึ่งเพราะภายในนั้นเต็มไปด้วยอัญมณีหายากและทองคำเหลืองอารามมันเป็นขุมทรัพย์ล้ำค่าที่หาไม่ได้ง่ายๆเลยแต่จู่ๆคณินก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่วิ่งเข้ามาก่อนที่แสงจ้าจากคบไฟ
จะส่องสว่างเข้ามาในถ้ำเขาหันขวับกลับไปมอง แล้วก็พบว่าเป็นนายเดชนายดำและลูกสมุนที่ไล่ล่าเขามาในที่สุดเจ้าก็นำทางพวกข้ามาถึงสมบัติได้สักที นายเดชหัวเราะอย่างสะใจ ตอนนี้มันอยู่ตรงหน้าแล้ว เอามันมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ ไม่มีทาง นี่เป็นสิ่งที่พวกเราตามหามาตลอด ข้าไม่มีวันยกให้พวกโจรอย่างแกหรอก ทันใดนั้นเสียงปืนก็ดังเปรี้ยงขึ้นจากด้านหลัง กระสุนปืนพุ่งถากใบหน้าของนายเดชเป็นแผลยาว จนเขาต้องร้องโอดโอยอย่างเจ็บปวด ทุกคนหันกลับไปมองตามทิศทางนั้นก็พบว่าเป็นนายแดง นาทีและฟ้า ที่สามารถสกัดพวกโจรได้ทันควันนั่นเองคณินพวกเราจัดการพวกมันเสร็จแล้ว แดงตะโกนบอกก่อนจะยิงกราดใส่กลุ่มโจรที่เหลืออย่างไม่ยัง้งจนพวกนั้นต้องวิ่งหนีโอลหม่านไปคนละทิศคนละทางทีมของคณินช่วยโอกาสนั้นรวมตัวกันก่อนจะหอบสมบัติวิ่งออกจากถ้ำอย่างรวดเร็วทิ้งให้นายเดชและนายดำตะโกนสาปแช่งตามหลังอย่างโกรธแค้นแต่ก็สายเกินไปที่จะตามทันแล้วในที่สุดการผจญภัยของคณินและผองเพื่อนก็จบลงด้วยดีพวกเขาสามารถหาขุมสมบัติในตำนานเจอและช่วยกันสกัดอันตรายจากเงื้อมมือของโจรสลัดพวกเขาได้นำสมบัติส่วนหนึ่งไปบริจาคให้ผู้ยากไร้ในเมืองและเก็บส่วนหนึ่งไว้เป็นเงินทุนในการผจญภัยครั้งต่อไปเพราะรู้ดีว่าโลกนี้ยังมีเรื่องลึกลับท้าทายรออยู่อีกมากมายพวกเขาจะผนึกกำลังในการไขปริศนาต่อไปตราบนานเท่านาน